วัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่ Times Square นิวยอร์กซิตี้นะคะวันนี้จะมาสอนคำว่าสี่เหลี่ยมแล้วก็บีบค่ะสี่เหลี่ยมสะกดยังไง S Q U A R E แล้วก็คำว่าบีบคือ S Q U E E Z E นะคะออกเสียงแบบนี้นะคะสำหรับคำที่เป็นควบกล้ำ square square แล้วก็ squeeze squeeze S Q U ออกเสียงเป็นเซเกเวนะคะแล้วก็ตามด้วยเสียงสระค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัส square บีบคั้น squeeze squeeze หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะคะ Don't forget to keep practicing. I'll see you guys later. Bye